วันนี้มันน้อยผมดูแล้วก็เช้าเลยวันนี้ไม่น่าตกมากใช่ใช่ไปผัดดีคะเนื้ออะไรจะผัดมันๆที่ไม่ใช่เนื้อกบโอ้ไม่ได้ใส่หมดนะจ้ะทีแรกตกใจไปแกล้งมาเห็นไหมรสเนี้ยป้าชอบมากข้าวไปกินเลย